วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองของกรมประมงนะคะ วันนี้คาดหวังจะเจออะไรบ้างคะ ปลาพยูนฮะพยูนไม่ใช่ปลาดิปลาเป็นพยูนอันนี้จะอยู่ตรงตลาดบ้านเพนะคะ
น้ำของจังหวัดระยองเป็นไงบ้างครับสนุกฮะชอบอะไรที่สุดครับเต่าทะเลฮะก็ชอบเต่าแล้วหนูชอบฉลามข้างในก็โอเคเนาะเย็นดีโอเคแล้วเราจะไปที่ไหนต่อครับไม่รู้ครับ เราจะไปเล่นน้ำกันต่อแล้วไงเดี๋ยวเจอกันในทริปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย